ไมเรากับแมวถึงสนิทกันได้ขนาดนี้ต้องเท้าความก่อนว่าไอเพชรมันเป็นแมวที่มาขออยู่ด้วยนะทุกคนมันแสนรู้มากตอนมานางก็ตัวเล็กแค่เนี้ยแล้วก็มาเดินร้องเสียงดังๆแล้วก็น้ำตาไหลพากๆว่าเราจะไม่เลี้ยงมั้งเสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ดูงั้นดังระเบิดเลยแล้วเวลาเราออกจากบ้านนะนางก็จะมาส่งแบบเนี้ยทุกวันเลยบางทีก็มานั่งมองบางทีก็ยื่นมือแบบเนี้ยเวลากลับบ้านก็มารอรับอันเนี้ยท่าประจำของนางตอนเด็กๆชอบนอนท่านี้มากนี่เราจับนางถ่ายแบบนะทุกคนแล้วเวลาเราเล่นอะไรมันก็ยอมหมดเลยเอาไว้จะมาเล่าให้ฟัง EP ถัดไปนะคะ